คนอยากรู้กันไหมทำไมทรัมป์เนี่ยถึงอยากซื้อกรีนแลนด์ขนาดนั้นสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะเวลาที่พูดถึงชื่อกรีนแลนด์เนี่ยนะคะส่วนใหญ่คนไทยเราเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเคยกันหรอกอย่างมากก็เห็นในแผนที่โลกว่าเป็นเกาะใหญ่ๆอยู่ทางเหนือนะแล้วก็เห็นในแผนที่ว่ามันดูสีขาวๆดูน่าจะมีน้ำแข็งเยอะๆทำไมมันชื่อกรีนแลนด์ในขณะที่ไอซ์แลนด์เนี่ยมีแบบว่าเขียวๆแตกต่างกันจังเลยแล้วเราก็จะเล่นมุกกันอะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่ถ้าสมมติว่าเราสนใจข่าวต่างประเทศนะคะเราจะเห็นว่ามีคนคนหนึ่งที่พูดชื่อกรีนแลนด์บ่อยมากค่ะนั่นก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกานะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยที่แล้วมายันสมัยนี้เขาก็จะพูดตลอดเลยบอกว่าเขาอยากซื้อกรีนแลนด์อยากซื้อกรีนแลนด์ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่ทรัมป์ไงที่เล็งกรีนแลนด์แต่จีนกับรัสเซียก็เล็งกรีนแลนด์เหมือนกันคำถามคือไอ้เจ้าเกาะที่มีแต่ความเวิ้งว้างว่างเปล่าขาวๆเนี่ยทำไมทุกคนถึงจะอยากไปแย่งกันขนาดนั้นเกาะกรีนแลนด์นี่มันมีอะไรวันนี้วิเก็บรวบรวมมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะเวลาที่พูดถึงกรีนแลนด์เนี่ยนะคะหลายคนอาจจะนึกภาพออกแต่ในแผนที่ว่ามันเป็นเกาะใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นเดี๋ยววิวเล่าเรื่องกรีนแลนด์ให้ฟังสักหน่อยดีกว่าเราจะได้พอนึกออกว่าทำไมมันน่างงนะว่าทำไมคนถึงจะต้องไปแย่งกรีนแลนด์กันกรีนแลนด์นี่ก็เป็นเกาะที่อยู่ทางเหนืออยู่ในมหาสมุทรอาร์กติกตัวกรีนแลนด์ถือว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ไม่ได้นับว่าเป็นทวีปนะคะแต่ในตัวเกาะเองนี่นะมีแต่ความเวิ้งว้างว่างเปล่ามีแต่ความสีขาวๆความอุดมสมบูรณ์อะไรไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกค่ะมันเลยทำให้ที่กรีนแลนด์นี่นะมีประชากรอยู่น้อยมากคือทั้งเกาะใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยนะมีคนอยู่แค่ประมาณ56,000 คนเท่านั้นก็คือเรียกได้ว่าโรงเรงนะคะแล้ว 56,000 คนที่อยู่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าร่ำรวยอะไรด้วยนะแต่ว่าเป็นแบบพวกแบบหมู่บ้านชาวประมงลาดปลาวาฬก็คือคนก็ไม่ได้รวยความอุดมสมบูรณ์ก็ไม่ค่อยมีคำถามคือทรัมป์จะเอาไปทำอะไรถึงขนาดที่ทรัมป์เคยออกมาพูดเลยนะบอกว่ากรีนแลนด์เนี่ยฉันอยากซื้อเพราะมันสำคัญต่อความมั่นคงแล้วก็อิสรภาพของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับการควบคุมสิทธิ์เหนือกรีนแลนด์เอาแบบเป็ดเสร็จเด็ดขาดเลยงงไหมว่าเกาะเหงาเกาะเนี้ยมันจะแย่งอะไรกันขนาดนั้นบอกเลยว่าความวุ่นวายเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเริ่มตอนนี้ทุกคนมันเริ่มมาตั้งแต่ในประวัติศาสตร์แล้วที่คนเนี่ยไปรุมแย่งกรีนแลนด์กันนะคะเพราะถ้าเอาในอดีตเนี่ยจริงๆแล้วกรีนแลนด์มันก็เป็นดินแดนรกร้างว่างเปล่าหนึ่งที่มีแต่ความแบบว่าหิมะอะไรใช่ไหมทีเนี้ยมันก็มีช่วงเวลาแหละที่คนจากแผ่นดินใหญ่อพยพมาอยู่ที่กรีนแลนด์กันบ้างอะไรบ้างโดยเฉพาะพวกชาวนอร์เวย์นะแล้วเขารู้สึกว่าตรงเขาหนาวไม่ไหวละบางคนก็เลยอพยพมาอยู่ที่กรีนแลนด์มาอยู่ที่อะไรซึ่งในจังหวะที่มาเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงฤดูแบบใบไม้ผลิพอดีอะไรเขาก็เห็นเป็นแบบว่าทุ่งหญ้าเขียวขจีเขาก็เลยตั้งชื่อกรีนแลนด์ว่ากรีนแลนด์แล้วก็เป็นการโฆษณาชวนเชื่อเพื่อบอกว่าเฮ้ยเธอกรีนแลนด์มันเขียวจริงๆนะมาอยู่ด้วยกันเถอะแต่มันก็คือขาวโพลนไม่ได้ต่างอะไรกับสแกนดิเนเวียขนาดนั้นหรอกแต่ใดๆก็ตามเอาว่าคนจากสแกนดิเนเวียเนี่ยเขาก็มีอพยพมาอยู่ที่กรีนแลนด์บ้างอะไรบ้างแต่ไม่ได้เยอะมากนะคะทีนี้ในอดีตคนมันก็เข้าออกกันปกตินี่แหละมีคนจากสแกนดิเนเวียจากนอร์เวย์บ้างเดนมาร์กบ้างมาอยู่มีชาวอินูอิตมีนู่นมีนี่คือสมัยก่อนมันไม่ได้มีคอนเซปต์ของการแบบว่ายึดพื้นที่อะไรขนาดนั้นน่ะจนกระทั่งมาช่วงศตวรรษที่18นะคะมันเริ่มมีคอนเซปต์ของการล่าอาณานิคมตอนนั้นก็เลยมีคนปักธงแล้วบอกว่าเราจะตั้งรัฐบาลปกครองกรีนแลนด์แล้วนะคนที่ปักธงเนี่ยนะคะก็คือพวกชาวนอร์เวย์เดนมาร์กตอนนั้นเหมือนแบบว่าอาณาจักรเขาแบบรวมกันอยู่เป็นอาณาจักรเดียวอยู่ตอนนั้นดังนั้นนอร์เวย์เดนมาร์กเนี่ยก็ขึ้นไปปกครองตรงนั้นปึ้งตั้งรัฐบาลร่วมแต่พอข้ามมาช่วงศตวรรษที่19สิ่งที่มันเกิดขึ้นในภาคพื้นยุโรปเนี่ยมันไปกระทบกับกรีนแลนด์ค่ะเพราะว่ามันเกิดสงครามนโปเลียนแล้วตอนนั้นนอร์เวย์กับเดนมาร์กมันโดนบังคับให้แยกออกจากกันเดนมาร์กถูกบังคับให้ยกนอร์เวย์ให้กับสวีเดนนะส่วนตัวเองก็จะเหลือบริเวณเดนมาร์กของตัวเองแล้วก็พวกเกาะต่างๆที่อยู่ในทะเลไม่ว่าจะเป็นเกาะแฟโรเกาะกรีนแลนด์จนข้ามมาช่วงแบบศตวรรษที่20สงครามอะไรมันผ่านไปแล้วใช่ไหมนอร์เวย์ก็เป็นประเทศนอร์เวย์เดนมาร์กก็เป็นประเทศเดนมาร์กนอร์เวย์ก็สงสัยว่าแล้วกรีนแลนด์ล่ะตอนนี้กรีนแลนด์ควรจะกลับมาเป็นของฉันด้วยแล้วไหมอะไรยังไงก็เลยมีการแบบว่าไปฟ้องศาลโลกกันอะไรกันแต่สุดท้ายเอาว่าศาลโลกเนี่ยตัดสินนะคะบอกว่าให้เดนมาร์กเนี่ยเป็นเจ้าของกรีนแลนด์ดังนั้นปัจจุบันเนี้ยกรีนแลนด์ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของเดนมาร์กอยู่นะแต่ว่าถือว่าเป็นเขตปกครองพิเศษมีรัฐบาลของตัวเองมีอะไรของตัวเองแต่ว่าก็ยังพึ่งพาเงินจากเดนมาร์กอยู่เดนมาร์กส่งเงินไปให้เป็นแบบ2/3ของงบประมาณทั้งหมดที่กรีนแลนด์ใช้ในทุกวันนี้นะคะแปลว่าทุกวันนี้กรีนแลนด์เป็นของเดนมาร์กแล้วใช่ไหมแต่ทุกคนรู้ไหมว่าจุดที่ศาลโลกตัดสินว่ากรีนแลนด์เป็นของเดนมาร์กเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนต่างๆในโลกเนี่ยจ้องกรีนแลนด์กับตาเป็นมันแล้วพยายามจะยื้อแย่งกรีนแลนด์กันค่ะแต่มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นไงเพราะในสมัยปัจจุบันนี้โอกาสที่แบบจะลุกขึ้นมาแล้วก็บุกไปยึดดินแดนกันเลยเหมือนที่รัสเซียทำกับยูเครนเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ละดังนั้นช้อยส์ถัดไปมันก็คือการมาขอซื้อนี่แหละแต่ประเด็นก็คือมันไม่ได้ง่ายเพราะว่าเขาเป็นเขตปกครองตัวเองดังนั้นถ้าสมมติว่าทรัมป์อยากจะซื้อกรีนแลนด์ก็ไม่สามารถไปคุยกับรัฐบาลกรีนแลนด์ได้เลยหรือไม่สามารถไปคุยกับรัฐบาลเดนมาร์กได้เลยมันต้องคุยกับทั้ง2ปาร์ตี้แล้วให้2ปาร์ตี้เนี่ยตกลงร่วมกันค่ะอันนี้คือที่
มาที่ไปของกรีนแลนด์คร่าวๆแต่จุดที่น่าสนใจที่สุดของคลิปนี้และเป็นประเด็นหลักของคลิปนี้เลยคือทำไมทุกคนจะต้องยื้อแย่งกรีนแลนด์มันมีอะไรดีเหตุผลเนี่ยนะทุกคนจริงๆมันมีมากกว่า1เหตุผลนะคะแต่เหตุผลแรกที่สำคัญที่สุดเลยคือกรีนแลนด์มันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญค่ะเพราะถ้าเรากางแผนที่มาดูเราจะเห็นว่ากรีนแลนด์มันอยู่เป็นเกาะกลางทะเลใช่ปะแล้วมันอยู่ตรงกลางระหว่างสหรัฐอเมริกากับฝั่งยุโรปแปลว่าถ้าสมมติมีปัญหาอะไรระหว่างยุโรปกับอเมริกานี่คือจุดที่แบบใครจะได้ตรงกลางไปแล้วมันก็เคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริงๆนะคะในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2สิ่งที่สำคัญมากคือเรื่องของขีปนาวุธซึ่งมันสามารถยิงในระยะไกลได้ใช่ปะแต่ถึงมันจะยิงระยะไกลได้ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะแม่นเพราะว่ายิ่งไกลเท่าไหร่มันก็ยิ่งมีแบบว่าโอกาสที่เขาจะขัดขวางระหว่างทางได้เท่านั้นหรือมีโอกาสไม่แม่นเท่านั้นแปลว่าใครที่สามารถตั้งฐานยิงขีปนาวุธใกล้ชาวบ้านได้มากกว่าเนี่ยก็จะยิ่งเป็นประโยชน์คือมันต้องไม่ใกล้เกินไปเพราะว่าถ้าใกล้เกินไปเดี๋ยวอาจจะถูกยึดแต่ต้องไม่ไกลเกินไปเพราะถ้าไกลเกินไปมันก็ไม่แม่นไงแปลว่าจุดที่อยู่กึ่งกลางระหว่างยุโรปกับสหรัฐอเมริกาคือจุดที่เหมาะที่สุดของการตั้งขีปนาวุธนะคะอเมริกาก็อยากจะเอาขีปนาวุธไปตั้งที่กรีนแลนด์เยอรมันก็อยากจะเอาขีปนาวุธไปตั้งที่กรีนแลนด์เหมือนกันเขาก็เลยมาเลยค่ะมารุมมาตุ้มที่กรีนแลนด์แล้วก็มาทะเลาะกันมารบกันอยู่ตรงนี้เลยที่นี่ก็เลยกลายเป็นหนึ่งในสมรภูมิที่นาซีรบกับสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งผลในคราวนั้นเนี่ยก็อเมริกาก็ชนะไปแล้วอเมริกาก็มาตั้งฐานทัพมาอะไรจริงจังเลยเพราะอเมริกาเนี่ยเก็ตตั้งแต่ตอนสงครามโลกครั้งที่2แล้วว่านี่คือจุดหนึ่งที่แบบฉันต้องยึดให้ได้นะเพราะว่านี่คือสำคัญกับความมั่นคงของอเมริกามากๆคือมันเป็นจุดที่ตั้งขีปนาวุธได้แล้วพอข้ามมาในสมัยยุคสงครามเย็นเกิดอะไรขึ้นอีกอเมริกาเขาก็เล็งกับโซเวียตอีกใช่ไหมกรีนแลนด์มันก็ยังเป็นจุดตรงกลางระหว่างโซเวียตกับอเมริกาอยู่ดีไงมันก็ยังเป็นจุดที่แบบจะไปซ้ายหรือจะไปขวาซึ่งในตอนนั้นเนี่ยฝั่งอเมริกาเขามีการตั้งนาโต้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือดังนั้นที่กรีนแลนด์ซึ่งเป็นของเดนมาร์กเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของนาโต้เหมือนกันที่จะเอาไว้แบบว่าคุมพื้นที่ไม่ให้โซเวียตเนี่ยเข้ามานะคะและยังไม่พอมันยังเป็นจุดที่เหมาะกับการมอนิเตอร์การเคลื่อนไหวต่างๆในแบบภูมิภาคอาร์กติกด้วยดังนั้นนี่คือจุดยุทธศาสตร์ทางการทหารที่สำคัญค่ะแต่เดิมเนี่ยความสำคัญของกรีนแลนด์ก็มีประมาณนี้แหละแต่ทุกคนรู้ไหมว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่คนทั่วโลกไม่อยากให้เกิดแต่สำหรับชาวกรีนแลนด์เนี่ยมันเป็นประโยชน์และมันทำให้กรีนแลนด์เนี่ยเนื้อหอมกว่าเดิมนั่นก็คือเรื่องของโลกร้อนค่ะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะกรีนแลนด์ตั้งอยู่ในทะเลอาร์กติกใช่ไหมมันก็จะมีความเป็นน้ำแข็งเป็นอะไรของมันเยอะแยะแต่พอโลกร้อนเนี่ยนะน้ำแข็งที่กรีนแลนด์มันเริ่มละลายค่ะพอน้ำแข็งที่กรีนแลนด์เริ่มละลายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเปิดเส้นทางเดินเรือใหม่ๆและจากเดิมที่เราบอกว่ากรีนแลนด์ไม่ค่อยมีทรัพยากรอะไรเลยพอน้ำแข็งละลายใต้น้ำแข็งมันมีพวกแร่ธาตุมันมีพวกน้ำมันอยู่โอ้โหได้ยินแค่คำว่าน้ำมันเราก็รู้แล้วนะว่าคนทั่วโลกนี่ตาลุกแน่ๆนะคะดังนั้นเริ่มจากเรื่องเส้นทางการเดินเรือก่อนแล้วกันนะถ้าใครจำกันได้จากตอนที่คลองสุเอตโดนอุดเนี่ยจะเห็นว่าตอนนั้นวิวเคยทำคลิปเอาไว้แล้วก็บอกทุกคนว่าเรื่องการค้าขายระหว่างเอเชียกับยุโรปเนี่ยถึงทุกวันนี้จะมีเครื่องบินแล้วจะมีอะไรแล้วแต่มันไม่สามารถขนของจำนวนมากได้ใช่ไหมการขนส่งหลักยังเป็นทางเรืออยู่นะคะและการขนส่งทางเรือระหว่างยุโรปกับเอเชียมันมีได้แค่2ทางเท่านั้นทางแรกก็คืออ้อมแหลมกูดโฮปคืออ้อมแอฟริกาทั้งทวีปกับอีกทางนึงเป็นทางสั้นหน่อยแต่ว่าก็แออัดนิดนึงก็คือเดินทางตัดผ่านคลองสุเอตไปส่วนอีกฝั่งนึงถ้าเราพลิกโลกมาดูฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยการจะเดินเรือจากฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งอยู่ในแถบจีนญี่ปุ่นข้ามไปยังมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยนะคะเนื่องจากมันติดอเมริกากับติดอเมริกาใต้ใช่ไหมมันก็จะผ่านคลองเล็กๆได้แค่คลองเดียวก็คือคลองปานามาซึ่งทรัมป์ก็สนใจอยู่เหมือนกันใช่ไหมเห็นมาทรัมป์จะวุ่นวายอะไรกับเส้นทางเดินเรือนี่แหละดังนั้นแปลว่าเส้นทางเดินเรือรอบโลกเนี่ยระหว่างเอเชียไปยุโรปไปอเมริกาแล้ววนกลับมาอีกรอบมันก็เป็นเส้นประมาณนี้แหละที่เห็นอยู่ในแผนที่ใช่ไหมอย่างไรก็ตามค่ะมันก็ยังมีความอ้อมๆของมันอยู่ถึงมันจะสั้นลงแล้วด้วยคลองปานามาและคลองสุเอตนะคะซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเราจินตนาการไม่ออกเลยว่ามันจะมีทางไหนสั้นกว่านี้ไหมเพราะว่าเรายังมีน้ำแข็งขั้วโลกมีอะไรอยู่อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่โลกร้อนน้ำแข็งเริ่มละลายเนี่ยมันทำให้ทะเลทางเหนือนี่ที่จากเดิมแบบเป็นน้ำแข็งเนี่ยนะมันเริ่มสามารถเดินเรือได้ดังนั้นมันก็มีเส้นทางเดินเรือใหม่เนี่ยปรากฏขึ้นมาก็คือบริเวณอเมริกากับแคนาดานี่นะคะแทนที่จะลงล่างไปอ้อมผ่านคลองปานามาเนี่ยมันสามารถผ่านฟุตตรงช่องแถวกรีนแลนด์ได้ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยนะคะทางรัสเซียกับแคนาดาเขาก็สามารถผ่านตรงนั้นได้เหมือนกันซึ่งถ้าเส้นทางเดินเรือใหม่เนี่ยมันกลายเป็นเส้นทางใหม่ของโลกเนี่ยนะต้องบอกว่ามันทำให้ระยะเวลาการเดินทางสั้นลงเยอะเลยเพราะว่าวงมันเล็กกว่าไงเนื่องจากมันอยู่ใกล้ขั้วโลกนะคะทีนี้ทุกที่ในแผนที่เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาก็มีเจ้าของแบบเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วใช่ไหมก็ผ่านแคนาดาผ่านอเมริกาผ่านรัสเซียผ่านอะไรแต่จุดหนึ่งที่มันน่าสนใจคือกรีนแลนด์ที่ไปผ่านนี่แหละที่มันยังมีความเวิ้งว้างว่างเปล่าอยู่ถึงจะมีเดนมาร์กเป็นเจ้าของแต่เดนมาร์กก็คือไม่ใช่มหาอำนาจเหมือนกับประเทศอื่นๆแล้วตัวเดนมาร์กหลักๆยังไม่ได้ตั้งอยู่ที่กรีนแลนด์อีกกรีนแลนด์เป็นแค่เขตปกครองพิเศษดังนั้นมันก็ไม่แปลกเลยนะคะที่หลายๆประเทศเนี่ยจะเล็งกรีนแลนด์กันแล้วก็บอกว่าฉันอยากได้กรีนแลนด์จังเลยสหรัฐอเมริกาก็อยากได้กรีนแลนด์ฝั่งรัสเซียก็มองว่าถ้าฉันได้กรีนแลนด์มาฉันก็เชื่อมต่อสวยเลยส่วนฝั่งจีนนี่มีความอยากได้เส้นทางการเดินเรือใหม่อยากได้เส้น
นทางสายไหมใหม่อะไรอยู่แล้วเขาก็ยิ่งเล็งกรีนแลนด์ใหญ่ว่าไม่ได้ฉันจะปล่อยให้คนอื่นคุมเส้นทางการเดินเรือนี้ไม่ได้ฉันควรจะต้องมีส่วนเข้าไปคุมบ้างเพราะว่าฉันไม่มีส่วนตรงนี้เลยตอนนี้ซึ่งปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าจีนกับรัสเซียเนี่ยเขาจับมือหารือกันเรื่องนี้ไปแล้วดังนั้นทั้งคู่เขาก็เล็งไปที่กรีนแลนด์เหมือนกันแน่นอนว่าฝั่งทรัมป์ก็ไม่ยอมหรอกฝั่งทรัมป์จะไปปล่อยให้รัสเซียกับจีนคุมตรงนี้ได้ยังไงทรัมป์ก็บอกว่าไม่ได้ฉันก็อยากได้เหมือนกันนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมองกรีนแลนด์กันตาเป็นมันค่ะส่วนเรื่องสุดท้ายประเด็นเรื่องแร่ธาตุที่วิวบอกไปเนี่ยนะจะบอกว่าพอน้ำแข็งมันละลายเนี่ยมันทำให้คนเราเห็นเยอะจริงๆว่าที่กรีนแลนด์มันไม่ได้มีแร่ธาตุน้อยๆธรรมดาแต่มันมีแร่ธาตุเยอะมากและแร่ธาตุหลายๆแร่เนี่ยนะสมัยก่อนเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นความสำคัญแต่ปัจจุบันนี้มันสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นถ่านหินกราไฟต์ยูเรเนียมเงินทองแดงแล้วก็อีกมากมายเราไปเจออยู่ที่กรีนแลนด์กันทั้งนั้นเลยและที่สำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือที่กรีนแลนด์เนี่ยมันมีแร่กลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มแร่เอิร์ธค่ะกลุ่มแร่เอิร์ธที่วิวเคยพูดถึงไปว่าเป็นกลุ่มที่เขาไว้ทำพวกแบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆที่ปัจจุบันนี้จีนมีอยู่เป็นแบบแหล่งใหญ่แล้วจีนก็ถือเป็นไพ่เหนือจากอเมริกาหนักๆเลยประมาณว่าฉันมีแร่เอิร์ธอยู่นะอย่ามาแหย่มฉันนะเดี๋ยวฉันไม่ส่งแร่เอิร์ธให้ที่กรีนแลนด์มีจ้าแปลว่าถ้าใครได้กรีนแลนด์ไปก็ไม่ต้องง้อจีนอะไรขนาดนั้นสามารถเปิดการ์ดได้เลยว่าฉันมีแร่เอิร์ธของฉันเองแล้วดังนั้นมันก็ยิ่งไม่แปลกนะคะที่ทรัมป์เนี่ยจะอยากได้กรีนแลนด์ไปเพราะว่าถ้ามีแร่เอิร์ธของตัวเองทีนี้แหละพี่สีก็พี่สีเถอะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแล้วนี่ยังไม่นับเรื่องของน้ำมันอีกนะคะที่หลายๆคนเนี่ยเล็งว่าน้ำมันเนี่ยมันน่าจะมีอยู่ส่วนหนึ่งเลยนะใต้มหาสมุทรอาร์กติกถ้าได้กรีนแลนด์ไปมันก็มีโอกาสไปสำรวจน้ำมันตรงนั้นด้วยไงซึ่งก่อนหน้านี้มันมีช่วงเวลาที่กรีนแลนด์ประกาศว่าไม่เอาอย่าไปขุดอย่าไปอะไรเลยมันขุดยากใช้งบประมาณเยอะแล้วมันก็ทำลายโลกด้วยอะไรด้วยแต่ล่าสุดเนี่ยนะคะพอน้ำแข็งมันเริ่มละลายเริ่มอะไรกรีนแลนด์ก็คือเริ่มหันมาสนใจในการขุดพวกนี้ขึ้นมามากขึ้นดังนั้นเมื่อกรีนแลนด์กลับมาสนใจเรื่องพวกนี้ทุกคนก็ยิ่งแบบว่ามองว่ากรีนแลนด์เนื้อหอมอยากจะมารุมจิกกรีนแลนด์กันมากขึ้นสนใจแร่เอิร์ธสนใจน้ำมันสนใจแร่ธาตุอื่นๆนะคะถึงขั้นที่ว่าจีนก็เคยมีโครงการสำรวจแร่ในร่วมกับกรีนแลนด์ส่วนสหรัฐอเมริกาเองก็จีบกรีนแลนด์เหมือนกันคือต่อให้ซื้อทั้งเกาะไม่ได้ก็อยากจะแบบไปมีส่วนร่วมกับการขุดการอะไรสักหน่อยทีนี้ถามว่าแล้วในเมื่อทุกคนอยากได้กรีนแลนด์การเมืองที่อาร์กติกกำลังเข้มข้นเนี่ยนะแล้วสภาพการเมืองจริงๆตรงนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงในปัจจุบันก็ต้องบอกว่าภูมิภาคอาร์กติกเนี่ยมันก็มีหลายประเทศที่แบบไปเกี่ยวข้องใช่ไหมอย่างที่วิวพูดถึงไปก็จะมีรัสเซียมีอเมริกามีแคนาดามีไอซ์แลนด์นอร์เวย์สวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์นะคะแต่ฟังชื่อไปแล้วก็รู้แล้วค่ะว่า2ประเทศที่มีอิทธิพลมากที่สุดในบริเวณนี้ก็คือสหรัฐอเมริกากับรัสเซียนั่นเองนะทีนี้ถามว่าแล้ว2ฝั่งนี้ใครแบบกำลังได้เปรียบอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งรัสเซียเนี่ยได้เปรียบมากกว่าในภูมิภาคอาร์กติกนะคะเพราะว่าเขาพร้อมกว่าเขามีแบบเรือตัดน้ำแข็งมีอะไรคือเขาเชี่ยวชาญในการสำรวจอะไรโซนนี้อยู่แล้วอะในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีฐานทัพอยู่ที่กรีนแลนด์แค่ที่เดียวเท่านั้นแล้วยิ่งยุคนี้สมัยนี้ที่จีนเนี่ยต่อให้ไม่มีพื้นที่ไปเอี่ยวนะแต่ก็ขอไปเกี่ยวเขานิดนึงจีนเนี่ยก็ไปจับมือกับรัสเซียอีกอะไรอีกทั้งเรื่องการทำการค้าในกรีนแลนด์ทั้งเรื่องไปซ้อมรบกับรัสเซียกับอะไรโดยเฉพาะบริเวณช่องแคบแบริ่งที่มันเป็นส่วนที่แบบใกล้ที่สุดระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาแล้วมันยังเป็นจุดที่ทวีปอเมริกากับทวีปเอเชียเนี่ยใกล้กันที่สุดอีกนะพอจีนไปซ้อมรบตรงนั้นไปร่วมกับรัสเซียไปร่วมกับอะไรฝั่งอเมริกาก็ดิ้นสิจ๊ะเพราะการกระทำของจีนกับรัสเซียตอนนี้มันส่งสัญญาณมามากๆเลยว่าเฮ้ยฉันเล็งแล้วนะฉันจะเข้ามาควบคุมตรงนี้แล้วนะดังนั้นมันก็ไม่แปลกเลยค่ะที่ฝั่งอเมริกาจะดิ้นมากๆว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ฉันต้องได้กรีนแลนด์มาเป็นของฉันขอซื้อได้ไหมขอเถอะขอซื้อมาเป็นของตัวเองเถอะเพราะถ้าฉันได้กรีนแลนด์มาฉันก็จะใช้ตรงนี้แหละเป็นประตูในการกั้นรัสเซียไว้แล้วก็กั้นจีนเอาไว้ด้วยประเด็นคือในขณะที่บรรดาชาวบ้านเขากำลังสนใจกรีนแลนด์อยากจะได้กรีนแลนด์มาเป็นของตัวเองชาวกรีนแลนด์คิดยังไงกับเรื่องนี้เขาอยากจะอยู่กับใครอันนี้ก็ต้องบอกว่าเขาไม่อยากอยู่กับใครเลยค่ะเพราะว่ากรีนแลนด์เนี่ยมีความพยายามจะแยกตัวเป็นอิสระต่อให้แบบขนาดเดนมาร์กที่อยู่มาด้วยเนี่ยกรีนแลนด์ก็ไม่อยากอยู่ด้วยกรีนแลนด์อยากเป็นประเทศกรีนแลนด์มันจะแย่อยู่แล้วนะคะถึงขั้นที่กรีนแลนด์เนี่ยมีความพยายามจะแบบกลับไปใช้ภาษาอินูอิตเป็นภาษาทางการคือมีความพยายามจะมีอัตลักษณ์ของตัวเองสุดๆแล้วกับเดนมาร์กในกรีนแลนด์เขาก็ไม่ได้รักเดนมาร์กอะไรขนาดนั้นเพราะจากประวัติศาสตร์ในอดีตเนี่ยตอนที่เดนมาร์กมายึดกรีนแลนด์มาอะไรเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยชาวเดนมาร์กก็ไม่ได้ทำดีกับแบบชาวอินูอิตที่เป็นชาวพื้นเมืองอะไรขนาดนั้นน่ะแปลว่าทุกวันนี้ถ้าเราไปดูการเมืองในกรีนแลนด์เองเราก็จะเห็นว่ากรีนแลนด์มีความพยายามจะแยกตัวมากการเลือกตั้งล่าสุดที่ผ่านมาพรรคที่ชนะก็เป็นพรรคที่ชูเรื่องอิสรภาพว่าเฮ้ยกรีนแลนด์ไม่อยากอยู่ภายใต้เดนมาร์กแล้วก็ไม่อยากอยู่ภายใต้อเมริกาด้วยคือไม่อยากอยู่ภายใต้ใครเลยนะคะซึ่งอันนี้ก็ทำให้เราต้องรอดูต่อไปค่ะว่าเมื่อกรีนแลนด์จากเดิมที่ไม่ค่อยมีปากมีเสียงเนี่ยได้พวกแร่เอิร์ธไปได้ขุดนู่นขุดนี่ได้กลายเป็นจุดสำคัญในการเดินเรือใหม่เขาร่ำรวยขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะมีอำนาจในการปลดแอกตัวเองไหมนะคะแล้วอเมริกาเนี่ยจะทำยังไงกับกรีนแลนด์จะขอซื้อได้สำเร็จหรือเปล่าจะเจรจาสำเร็จไหมแบบขอไปมีเอี่ยวด้วยแล้วถ้าเจรจาไม่สำเร็จจะบุกไหมเหมือนที่รัสเซียบุกไครเมียเพราะรัสเซียมองว่าไครเมียสำคัญกับรัสเซียจริงๆอเมริกาก็มองว่ากรีนแลนด์สำคัญกับตัวเองจริงๆเหมือนกันค่ะแต่จริงๆเรื่องทรัมป์บุกกรีนแลนด์เนี่ยน่าจะเป็นได้ยากนะเพราะว่ากรีนแลนด์ก็เป็นสมาชิกนาโตอยู่ด้วยเหมือนกันดัง
ดังนั้นถ้าทรัมป์บุกก็คือตัวร้ายแบบตัวร้ายเต็มที่เลยนะคะก็ไม่น่าจะเป็นไปได้น่าจะไปออกเวแบบเจรจากันมากกว่าอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปค่ะว่าการเจรจามันจะออกมาเป็นยังไงเรื่องนี้จะไปจบแบบไหนนะคะแต่ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึงอยากได้กรีนแลนด์ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์ก็ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่อเมริกามีความพยายามจะซื้อกรีนแลนด์เขาเคยมีความพยายามจะซื้อกรีนแลนด์มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะตั้งแต่สมัยที่อเมริกาซื้อ阿拉斯加จากรัสเซียจากอะไรก็มีความพยายามจะซื้อกรีนแลนด์ละก็คือตั้งแต่1867ก็จะซื้อรอบนึงแล้วข้ามมาปี1946ก็พยายามจะซื้ออีกทีนึงแต่ก็ไม่สำเร็จสักทีค่ะดังนั้นก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าเรื่องจะไปจบยังไงค่ะ